สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำใกล้ๆเขื่อนก็อยู่เขื่อนอุบลรัตน์นั่นแหละใช่ไหมครับมาดูหาดครับมันเห็นบอกว่ามีหาดทรายนะครับตรงนู้นมันมีหาดทรายแล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบ้านต้นไม้ตรงนี้ต้นไม้เยอะมากใช่ไปตรงนั้นก่อนเหรอจะไปทางหาดทรายพี่โดยจะไปหาดก่อนหรือจะไปอันนี้ไปก่อนไปบ้านต้นไม้ก่อนต้นไม้ก่อนเนาะไปดูตรงที่เขาทำเป็นเหมือนบ้านต้นไม้นะครับเป็นบันไดครับเป็นบันไดบรรยากาศมีเสียงคลื่นซัดเหมือนหาดทรายมันอยู่ทะเลวันนี้วิวภูพานคำภูเก้าภูพานคำนี่มันเปลี่ยนไปนะครับคนทำเหมือนเป็นเหมือนวิวทะเลตอนนี้Hey